ฝนกลางฤดูร้อนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะคะและสิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คือเรื่องของฟ้าผ่า2 วันที่แล้วเรานำเสนอเรื่องของฟ้าผ่าแต่ครั้งนั้นเนี่ยคนที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยเขารอดชีวิตไปแล้วเราก็นำเสนอวิธีการหลีกเลี่ยงฟ้าที่จะผ่าที่พูดแบบนี้มีข่าวนี้อีกแล้วนะคะฟ้าผ่าอีกแล้วค่ะที่โคราชนะคะแต่ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บ2 รายค่ะเพราะว่าเขาทำงานอยู่กลางแจ้งและช่วงที่ฝนตกลงมาไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้อีกแล้วฟ้าผ่าต้นไม้ค่ะ2 คนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะเมื่อวานนี้เองค่ะในพื้นที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะคะเกิดเหตุฟ้าผ่าชาวไร่มันสำปะหลังค่ะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ2 รายชื่อว่านางสาวรัตนาบีและนางเฮียนบีเป็นแรงงานชาวกัมพูชา2 คนนี้เป็นยายหลานกันนะคะสอบถามญาติคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนั้นกำลังปลูกมันสำปะหลังกันทำงานกันมีแรงงานทั้งหมด10 คนฟ้าฝนมาเลยค่ะลมแรงแต่ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็ยังคงทำงานต่อไปสักพักนะคะแล้วชวนกันไปหลบใต้ต้นไม้เพราะฝนมันแรงขึ้นช่วงเวลานั้นแหละค่ะเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยตุ้มต่างคนต่างหมอบต่างคนต่างนอนราบแต่ว่าสุดท้ายมีคนถูกฟ้าผ่า2 คนฟังเสียงเลยค่ะฟ้ามันลงจ้ะลงไปก็มันยายปลูกมันไปมันก็ชกเอากี่คนปลูกมันอยู่กี่คนจ้ะปลูกมันทั้งหมดก็10 คนจ้ะ10 คนจ้ะแต่โดนแค่หนัก2 คนนี่แหละยายก็นึกเขาโดนหนักเขาปลูกในตีต้นไม้มันลงมาจากต้นไม้ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์อีก1 คนนะคะชื่อว่านางเบืองบีเป็นชาวกัมพูชาทำงานอยู่ด้วยกันในวันนั้นนั่นแหละเขาบอกว่าแรงงานทั้งหมดมี10 คนแต่5 คนเนี่ยไปหลบใต้ต้นไม้พอลักษณะฟ้ามันผ่าลงมาเนี่ย2 คนที่เป็นยายหลานเนี่ยโดนฟ้าผ่าค่ะคุณยายเนี่ยหมดสตินอนแน่นิ่งใต้ต้นไม้นะคะตัวเองเนี่ยที่ชื่อคุณเบืองบีไปลากตัวคุณยายออกมาจากใต้ต้นไม้เอ้าไม่หายใจแล้วนอนแน่นิ่งไปเลยทำการปั๊มหัวใจคุณยายรู้สึกตัวขึ้นมานะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีตอนนี้อาการค่ะ2 คนนะคะรู้สึกตัวดีแล้วแต่ยังคงต้องนอนรอดูอาการที่โรงพยาบาลเสริงสางต่อไปค่ะเตือนตลอดนะคะใต้ต้นไม้ใหญ่เวลาฝนตกหนักๆอย่าไปหลบฝนค่ะ